น่าอร่อยไหมคะทุกอย่างคือการเรียนรู้เพื่อนๆดูฉันใส่ผักชีแล้วมันก็เป็นแบบนี้ปลาแซลมอนของป๊าป๊าปลาแซลมอนของป๊าป๊าว้ายปลาแต่แซ่บแท้ปลาแซลมอนของป๊าป๊าโอ้โหช่างใหญ่เพื่อนดูแซ่บๆเลยอร่อยมากเพื่อนๆอบเตาแล้วใส่ผักด้วยแซลมอนอบเตาวันนี้อร่อยมากค่ะแซ่บ